ม.3ช่วงสมัยประถมอะค่ะเกิดขึ้นตอนม.1 ครับผมมันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันเพียวมากคือตอนอนุบาลเขินมากครับผมความเขินอายมันก็เต็มไปหมดแต่ว่าเราก็พยายามในแบบของเราคือเราไม่ต้องการอะไรเลยนึกออกไหมแบบไปเจอหน้ากันที่โรงเรียนนั่งรถตู้กลับบ้านด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นความรักที่เพียวมากตามจีบรุ่นพี่เขาตามคุยแบบเวลารุ่นพี่เขาพักกันเนี่ยเราวิ่งหาผมวิ่งคุยเพื่อทำคะแนนพยายามแอบมองเขาพยายามจะคลืบคลานเขาให้มีตัวตนในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คุยกันหรอกครับแต่แค่เหมือนแบบเราเห็นแล้วเราชอบเขาอะไรเงี้ยครับก็ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ได้คุยกันครับใช่แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นรักแรกของเราแต่หลังจากนั้นก็คือแบบไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแต่ก็มีแต่ความรู้สึกดีๆที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ยังจำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเจอไหมก็ไม่เป็นไรครับ เขาก็คงมีความสุขของเขาดีอยู่ครับผมอย่าให้มาเจออะไรไม่ดีเลยครับ อยากเจอแบบอยากคุยว่าจำฉันได้หรือเปล่าจำได้ไหมว่าเราเป็นแฟนกันตอนอนุบาลนะคะทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดีนะครับผมรักครั้งแรกเนี้ยคือได้คบกับคนที่โตกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาหลายอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของเราเพื่อนำไปพัฒนาชีวิตในการใช้ชีวิตต่อไปครับ